จมส์จิรายุสุดเสียดายป้ายทะเบียนหายไปกับสายน้ำเป็นพระเอกหนุ่มหน้าหวานที่สาวๆชื่นชอบกันเป็นอย่างมากสำหรับหนุ่มเจมส์จิรายุพระเอกหนุ่มมาสหล่อที่ล่าสุดออกมาเผยเรื่องราวเมื่อขับรถลุยฝนถล่มน้ำท่วมแต่ป้ายทะเบียนรู้กับหายไปกับสายน้ำซะงั้นเชื่อว่าสาวๆหลายคนนั้นชื่นชอบหนุ่มคนนี้เป็นอย่างมากค่ะสำหรับหนุ่มเจมส์จิรายุพระเอกหนุ่มหน้าหวานมากความสามารถที่มีละครดีๆคุณภาพหลายเรื่องให้เหล่าแฟนคลับหลายคนได้ติดตามกันเลยทีเดียวล่าสุดหนุ่มคนนี้ก็ไม่พ้นโดนพายุฝนถล่มไม่แพ้คนอื่นจนต้องเจอเรื่องน่าเสียดายหลังไปถึงบ้านโดยวันนั้นหนุ่มเจมจิได้ถ่ายละครจนดึกเลยทำให้ต้องลุยพายุฝนน้ำท่วมกลับบ้านแต่พอกลับมาถึงบ้านกลับพบว่าป้ายทะเบียนรถหรูของตนนั้นได้ปลิวหายไปกับสายน้ำซะแล้วงานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเศร้าไปเลยจนแฟนคลับต้องมาให้กำลังใจรัวโดยหนุ่มเจมจิโพสต์สตอรี่ลงใน IG ตัวเองพร้อมข้อความว่าความบันเทิงวันนี้ทะเบียนรถหายไปกับน้ำ